ความเดินตอนที่แล้วเราพลาดการขึ้นกระเช้าเพื่อไปยังด้านบนภูเขาโต๊ะเนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเอาจริงๆเราเช็คเว็บไซต์ทุกวันตั้งแต่มาที่นี่เลยแล้วก็ไม่มีวันไหนที่เว็บแจ้งว่ากระเช้าจะทำงานทั้งวันจะมีก็เป็นช่วงสั้นๆนะครับช่วงเช้าหน้าแปลกไม่รู้เราโชคร้ายหรือว่ามันเป็นปกติของฤดูกาลที่เรามามันมีลมแรงจะให้เราเดินเท้าขึ้นกระเช้าเพื่อขึ้นไปด้านบนที่ถูกหมอกปกคลุมมองไม่เห็นอะไรก็คงไม่ใช่เรื่องนะครับเท่าที่ทราบบนนั้นก็จะมีเป็นเส้นทางการเดินใกล้ๆที่เป็นที่นิยมหลากหลายเส้นทางหรือจะแบบไกลๆก็มีนะครับลักษณะของภูเขาโต๊ะถ้านึกไม่ออกก็ตามคลิปเลยมันจะคล้ายๆกับภูเขาทางแถบภาคอีสานบ้านเรานะครับที่ด้านขอบมันจะสูงชะลูดขึ้นไปบนหน้าผาแล้วด้านบนก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับที่ราบนะครับแต่ว่าไม่เชิงว่าราบ 100% นะที่ต่างก็คงจะเป็นที่มันอยู่ห่างจากเส้นศูนย์สูตรพืชพันธุ์ไม้ก็ไม่ได้เป็นแบบต้นไม้ใหญ่ๆนะครับใหญ่ก็จะเป็นทุ่งหินแล้วก็มีไม้พุ่มกับหญ้าปกคลุมทำให้เราสามารถมองเห็นวิวได้ตลอดเส้นทางที่เราเดินโดยที่ไม่มีต้นไม้ใหญ่บังแล้วก็เหมือนกับเราเดินอยู่กลางแดดนะแต่โชคดีที่อากาศมันค่อนข้างเย็นนะครับทำให้ไม่รู้สึกทรมานเวลาเดินซึ่งลักษณะภูมิประเทศแบบนี้จะไม่ได้มีเฉพาะแค่ที่ Table Mountain นะแต่ว่าภูเขาหลายๆลูกแถบนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนี้แหละซึ่งมันเป็นภูมิประเทศและวิวที่สวยแปลกตามากก่อนหน้าผมก็ไปที่ Chapman's Peak ซึ่งต้องขับรถไปแล้วก็เดินขึ้นไปนะครับหลายชั่วโมงเลยแต่หลักๆก็หมดไปกับการถ่ายรูปแล้วกับที่ Signal Hill ครับอันนี้สามารถขับรถขึ้นไปจอดได้วิวสวยหมดเลยวันนี้ผมก็จะไปกันที่ Lion's Head นะครับที่นี่ก็เหมือนกับที่อื่นๆถ้าไปอ่านตามเว็บก็จะมีคนเขียนเตือนไว้ให้ระวังการปล้นข่มขืนฉกชิงวิ่งราวอ่านแล้วน่ากลัวมากไม่รู้ฝรั่งคิดไปเองหรือมันเกิดขึ้นจริงแต่ถ้ามองกันด้วยความเป็นจริงครับช่วงที่เราไปเป็นช่วงไฮซีซั่นปีใหม่แล้วก็ไม่ได้ไปดื่นๆนะครับคนน่าจะขึ้นกันเยอะเรามองไม่ออกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบที่ว่าขึ้นที่ท่าไหนนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย3 โมงนะครับหลังจากทานข้าวที่ Century City เสร็จเราก็มาที่นี่กันด้านหลังนี้ก็เป็น Table Mountain นะครับตอนนี้ปิดไปเรียบร้อยแล้ว Cable Car สาเหตุที่ปิดก็อย่างที่เห็นนะครับมันเหมือนกับลมมันพัดมาแล้วก็ปะทะกับเทือกเขาเนี่ยนะครับเมฆมันก็ไหลลงมาแบบนี้คือเรายังมองไม่เห็นยอดเขาเลยนึกสภาพถ้าเราอยู่บนนั้นเราก็คงมองไม่เห็นอะไรนอกจากหมอกสีขาวๆแบบนั้นส่วนที่เรากำลังจะขึ้นไปตอนนี้ก็คือ Lion Head ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็เดินมาได้ประมาณสัก100 เมตรแล้วครับด้านหลังนี้ก็คือวิว Table Mountain ก็ว่าจะไม่เดินแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ว่ามันต้องเดินครับถ้าไม่เดินก็เหมือนมาไม่ถึงที่นี่นะครับมันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ต้องทำอันนี้ก็เป็นทางขึ้นไปด้านบนไม่ได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเขาเธอจะขึ้นไปมีตรงนู้นส่วนตรงนี้ทางลงที่เราเดินขึ้นมานะครับต้องเดินกลับทางเดียวกันไม่มีใครถือร่มครับแต่ว่าผมจะถือร้อนวิวสวยมากตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อีกด้านของเขาแล้วนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นที่พักของเราแล้วเลยอีกก็จะเป็นตัวเมืองเคปทาวน์แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแคมป์เบย์ครับ
ที่เราไปกันมาบ่อยๆด้านหลังแคมป์เบย์ขึ้นไปก็จะเป็นเทเบิลเมลเทนนะครับว่าไปภูเขามันสวยนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นสามเหลี่ยมครับจิ้มมาอยู่ตรงที่เราแล้วก็เลยมันก็จะมีภูเขาขึ้นมาเป็นชื่อไลออนเฮดตรงที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ย้อนกลับไปนะครับส่วนตรงนี้ก็คือเป็นยอดนะครับเรายังไม่แน่ใจว่าจะปีนขึ้นไปไหมเพราะว่ามันเป็นยอดตั้งตรงขึ้นไปนะครับต้องปีนเดี๋ยวไปต่อกันครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ด้านหลังแล้วนะครับซึ่งเป็นด้านที่ไม่มีแดดส่องแล้วก็เป็นด้านเดียวกับที่เราเริ่มขึ้นมาด้วยมองไปตรงนี้ก็เป็นตัวเมืองเคปทาวน์นะครับจากที่แพลนมาตอนแรกคือเราขึ้นมาสูงมากเลยเพราะเราเห็นคือเมฆครับที่มันไหลลงจากเทเบิลเมลเทนชัดเจนมากตอนนี้เราก็มาถึงทางเลือกแล้วนะครับว่าจะเดินแบบช็อตคัทนะครับทางลัดนี่ครับเป็นแบบนี้แล้วก็ไปตรงนี้ผ่านแบบวิวนี้ไปนะครับแต่ว่าเดินอ้อมหรือว่าจะเดินขึ้นไปแบบนี้เอาจริงๆอันนี้มันก็เหมือนจะใกล้กว่าด้วยซ้ำนะเพราะเราไม่ต้องเดินเลยแค่ปีนบันไดขึ้นไปเองเอาไงดีสรุปคือปีนบันไดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่านี่ไม่ใช่ส่วนที่แย่ที่สุดแต่เราคิดว่าคงไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าที่พังงาจำชื่อไม่ได้ว่าอะไรมันอันตรายกว่านี้อีกเดี๋ยวให้ดูนะครับลงไปด้านล่างเป็นยังไงนี่นะครับบันไดคนด้านล่างยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะขึ้นทางนี้ดีไหมหรือว่าจะเดินตรงไปในที่สุด
ตอนนี้เราก็มาถึงยอดแล้วนะครับน่าจะเป็นยอดจริงๆใช่ไม่ใช่ยอดมโนที่เราคิดว่ามันคือยอดอันนี้คือสูงสุดแล้วครับเท่าที่มีตอนนี้ยังมีแดดอยู่ก็เลยร้อนให้ดูพระอาทิตย์ครับยังไม่ตกตอนนั้นก็คือจุดประสงค์ของเราเพราะว่าในเว็บเตือนว่าไม่ควรมาเดินในกลางคืนตอนมืดนะครับอาจจะโดนปล้นได้เขาจะปล้นที่ท่าไหนเนี่ยต้องแข็งแรงจริงๆนะครับถึงจะวิ่งหนีทันเพราะเป็นขึ้นเขาอะให้ดูรอบๆนะครับเป็นยังไงบ้าง As much as bias in that regard as the estates in mine, I suppose. นี่นะครับคือแท่งที่บ่งบอกว่าจุดนี้คือจุดที่สูงที่สุดมีนกพิราบด้วยตัวหนึ่งรอบๆก็วิวเดิมๆนะครับเพิ่มเติมคือมันสามารถเห็นได้ทุกด้านเลยครับจากตรงนี้แต่ยังดูเตี้ยกว่าเทเบิลเมลเทนพอสมควรนี่เป็นมหาสมุทรครับตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้6 โมงแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มลงกันแล้วครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟร้านมันจะปิดนะครับเราต้องซื้อของเตรียมไว้ไปกินพรุ่งนี้เช้าด้วยแล้วของที่เตรียมมาจากไทยก็หมดพอดีครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับเรากำลังเริ่มลงแสงสวยมากเราก็ไม่ร้อนเหมือนก่อนแล้วที่จริงอะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะมาปีนเลยนะครับแต่ว่าอ่านเว็บแล้วกลัวก็เลยต้องรีบมาแล้วก็รีบกลับ
ก็ลงมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดูแสงยามเย็นที่นี่กัน มันโอเคก็ตอนขึ้นมามากเพราะว่าไม่ร้อน แล้วท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วนะครับ อากาศดีมาก บอกรอบที่108 แล้วด้านหน้านี้ก็คือด้านหลังของภูเขาโต๊ะ Table Mountain ซึ่งลมกำลังพัดเมฆให้ไหลลงมาอีกด้านหนึ่ง สวยครับ ดูกันจนเอียนไปเลยเพราะว่ามาที่นี่เราเห็นตลอดอะ